ตัวเขาตกลงไปใต้น้ำแล้วไปโผล่ที่เมืองใต้น้ำและไม่ว่าใครก็ตามที่ตายอยู่ในอาณาเขตของเจ้าแม่ทอหูกเขาก็จะต้องกลายเป็นพูดแม่น้ำโขงคอยรับใช้เจ้าแม่ทอหูกตลอดไปเมโทรกดติดตามเลยกดติดตามสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ตำนานเหมือนคลิปอื่นๆนะทุกคนก็ลองเปลี่ยนแนวกันดูเนาะเป็นเรื่องราวของนิยายในอดีตครับที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตความเชื่อความเกรงกลัวต่อสิ่งลี้ลับในแม่น้ำโขงเรื่องราวที่พูดถึงนี้ก็คือเรื่องราวของพูดแม่น้ำโขงนั่นเองครับพูดแม่น้ำโขงคืออะไรเรื่องราวของพูดแม่น้ำโขงจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับและถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถมองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายไปได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมเรื่องราวของพูดแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อบัวผันสาวงามวัย18 ปีเธอไปเดินแทงปลาไหลตามริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วบังเอิญไปเจอไข่ใบใหญ่ฟองหนึ่งสีขาวนวลวางอยู่บนผืนทรายริมตลิ่งบัวผันจึงเก็บเอาไข่ฟองนี้กลับบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันคือไข่ของอะไรเมื่อมาถึงบ้านเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจบัวผันเนาะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกอยากจะกินไข่ใบนี้อย่างมากบัวผันจึงต้มไข่ประหลาดใบนี้กลิ่นของมันเนี่ยหอมน่ากินมากๆเลยนะครับเมื่อไข่สุกได้ที่แล้วทองมีเพื่อนรักของบัวผันก็มาหาบัวผันที่บ้านบัวผันเนี่ยชวนให้ทองมีกินไข่ประหลาดด้วยกันแต่ทองมีเนี่ยไม่กินเพราะว่าเธอเนี่ยกินข้าวมาแล้วและไม่อยากจะลองของแปลกด้วยบัวผันจึงกินไข่ประหลาดฟองใหญ่นั้นจนหมดฟองเธอบอกว่ามันอร่อยมากๆแม้จะกินหมดแล้วก็ตามนะครับบัวผันก็ยังคงอยากจะกินมันอีกแต่มันไม่มีให้กินแล้วทุกคนบัวผันจึงไปดื่มน้ำเพื่อระงับความอยากแทนบัวผันเนี่ยกินน้ำจนหมดโอ่งเลยนะทุกคนแต่เธอก็ยังคงไม่หายอยากบัวผันจึงบอกกับทองมีว่าเธอจะต้องไปดื่มน้ำในลำน้ำโขงถึงจะหายอยากพร้อมกับหัวเราะเหมือนคนบ้าแล้วกระโดดลงจากบ้านวิ่งไปที่แม่น้ำโขงทันทีเลยล่ะครับเมื่อทองมีได้เห็นเนี่ยก็ตกใจแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนมากๆเลยรีบวิ่งตามไปพร้อมกับส่งเสียงร้องให้คนช่วยจับบัวผันเอาไว้หนุ่มร่างใหญ่ชื่อว่าทิดเคนซึ่งอยู่แถวนั้นพอดีได้วิ่งไปจับตัวบัวผันเอาไว้ได้แต่ทว่าทิดเคนเนี่ยนะครับกลับถูกบัวผันจับทุ่มจนหงายท้องไปซะดื้อผู้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยแตกตื่นกันใหญ่เมื่อได้เห็นว่าบัวผันเนี่ยมีพละกำลังมหาศาลทั้งที่เธอเนี่ยเอวบางร่างน้อยทุกคนจึงลงความเห็นว่าบัวผันต้องถูกผีสิงอย่างแน่นอนและเมื่อบัวผันมาถึงแม่น้ำโขงเธอก็ก้มลงใช้ปากดูดน้ำจากแม่น้ำโขงโดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยนะครับทองมีเนี่ยเกรงว่าเพื่อนจะท้องแตกตายจึงไปกระชากตัวบัวผันขึ้นจากน้ำบัวผันเนี่ยหันมามองด้วยแววตาที่น่ากลัวและร้องตะโกนออกมาว่ากูไม่ใช่บัวผันทำเอาตกใจกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผู้อาวุโสที่สุดของหมู่บ้านชื่อว่าท้าวเสียงล่ารีบเข้ามาขอขมาผู้ที่สิงร่างบัวผันพร้อมกับพยายามถามว่าเป็นใครมาจากไหนใช่เจ้าของไข่ประหลาดที่บัวผันกินเข้าไปหรือเปล่าผีที่สิงร่างบัวผันเนี่ยจึงตอบว่าไม่ต้องรู้แต่ว่ากูจะเอาบัวผันไปจากนั้นนะครับร่างของบัวผันก็เดินลุยน้ำออกไปกลางลำน้ำโขงซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับมีความลึกมากถึง40 วาน้ำเชี่ยวและเย็นมากๆชาวบ้านเชื่อว่าเป็นห้วงน้ำอาถรรพ์เพราะเมื่อราว300 ปีก่อนริมหาดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของวัดพระเจ้าองค์คำต่อมาเนี่ยวัดทั้งวัดถูกน้ำเซาะจนจมหายไปใต้แม่น้ำพร้อมกับพระเจ้าองค์คำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระประธานของวัดพูดผีในแม่น้ำโขงรวมทั้งเทวาอารักษ์ต่างมาคอยพิทักษ์รักษาพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ทิดเคนเนี่ยกลัวว่าบัวผันอาจจะจมน้ำตายจึงรีบกระโดดตามไปคว้าเอาตัวบัวผันไว้พร้อมกับอ้อนวอนขอวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างบัวผันว่าให้ปล่อยบัวผันแล้วตนเนี่ยจะบวชให้1 พรรษาแต่ก็ไม่เป็นผลครับร่างของบัวผันดำดิ่งลงสู่ก้นแม่น้ำโขงและยังฉุดเอาร่างของทิดเคนเนี่ยตามลงไปด้วย
ชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นกันใหญ่นะครับภาวนาขอให้พระเจ้าองค์คำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยชีวิตบัวผันและทิดเคนและทันใดนั้นเองล่ะครับก็ได้มีฝูงผีเสื้อนับล้านๆตัวบินผ่านซอกเขาจากทางฝั่งลาวมายังฝั่งไทยผ่านลำน้ำโขงแล้วหายไปหลังภูเขาแก้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับฝูงคางคกมากมายมหาศาลว่ายน้ำข้ามลำน้ำโขงจากฝั่งลาวมาฝั่งไทยฟ้าที่เคยสว่างเนี่ยอยู่ดีๆก็มืดลงฝนตกกระหน่ำฉับพลันฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างลงกลางแม่น้ำโขงจากนั้นก็ปรากฏร่างของบัวผันโผล่ขึ้นเหนือน้ำในท่ายืนครึ่งตัวทั้งที่น้ำตรงนั้นเนี่ยนะครับลึกถึง40 วาทองมีเนี่ยเรียกบัวผันให้กลับเข้าฝั่งแต่บัวผันเนี่ยก็ยืนนิ่งแล้วก็ค่อยๆจมหายกลับลงไปในแม่น้ำโขงอีกรอบจากนั้นนะครับท้องฟ้าก็กลับมาสดใสอีกครั้งพร้อมกับทิดเคนที่จู่ๆเนี่ยก็โผล่พรวดขึ้นมาสู่ผิวน้ำตะเกียกตะกายว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งชาวบ้านเนี่ยก็พากันแปลกใจครับว่าทิดเคนเนี่ยรอดกลับมาได้ยังไงเพราะจมหายไปตั้งนานนะครับทิดเคนเนี่ยเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าตัวเขาตกลงไปใต้น้ำแล้วไปโผล่ที่เมืองใต้น้ำบ้านเมืองด้านล่างเนี่ยสะอาดเป็นระเบียบผู้คนเนี่ยสวยงามกว่าคนบนบกมากๆคนในเมืองใต้น้ำเนี่ยบอกเขาว่าเขายังไม่หมดเวรกรรมบนโลกจึงให้ฝูงสุนัขตัวใหญ่ไล่เขาไปยังทางออกเมืองจากนั้นก็มีฝูงอสรพิษในน้ำมาไล่ทิดเคนต่อจนเขาต้องกระเสือกกระสนว่ายน้ำหนีแบบไม่คิดชีวิตและกลับขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับแต่ว่าเท่าเซียงล่าผู้อาวุโสของหมู่บ้านเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะแกเนี่ยรู้เรื่องของเมืองใต้น้ำเป็นอย่างดีทองมีเนี่ยนะครับถามถึงบัวผันกับทิดเคนเลยบอกว่าเขาไม่เห็นตัวบัวผันเลยรู้แต่เพียงว่าบัวผันเนี่ยถูกจองจำเอาไว้ที่เมืองใต้น้ำกระทั่งผ่านไป7 วันครับในวันขึ้น15 ค่ำมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชนามว่าหมออัคนีเขาได้รับทุนจากสถาบันจิตเวชแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกามาทำการวิจัยเรื่องจิตเวชวัฒนธรรมเกี่ยวข้องกับโรคทางจิตเวชในถิ่นชนบทรวมทั้งเรื่องผีเจ้าเข้าสิงด้วยนะครับหมออัคนีและก็นายสมัยเนี่ยมาทำการทดลองโดยการนั่งสมาธิบนเรือพายกลางแม่น้ำโขงในคืนพระจันทร์เต็มดวงมีลุงจันดีเนี่ยเป็นคนพายเรือพร้อมกับเปิดเสียงแคนเพลงธรณีกันแสงเพราะเขาคิดว่าเพลงธรณีกันแสงเนี่ยจะก่อปฏิกิริยาบางอย่างทำให้สิ่งลี้ลับในแม่น้ำโขงแสดงตนออกมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งและในขณะที่เขากำลังทำการทดลองอยู่นั่นแหละครับจู่ๆนายสมัยก็หมดสติพร้อมกับมีปลาบึกยักษ์ตัวใหญ่กระโดดลอยเหนือผิวน้ำใกล้ๆกับเรือชาวบ้านสองฝั่งโขงเนี่ยเชื่อกันว่าปลาบึกเป็นปลาที่ผีเลี้ยงและผีจะอนุญาตให้จับปลาบึกได้เพียงปีละ1 ครั้งซึ่งก่อนจะจับนั้นนะครับจะต้องทำพิธีเส้นไหว้และขออนุญาตจากพูดแม่น้ำโขงซะก่อนลุงจันดีเนี่ยตกใจมากพยายามเรียกหมออัคนีแต่หมออัคนีเนี่ยก็นิ่งเฉยเหมือนกับว่ากำลังเข้าฌานนะครับหมอกเนี่ยเริ่มปกคลุมไปทั่วผืนน้ำจนลุงจันดีเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยเสียงซอหวานซึ้งค่อยๆดังใกล้เข้ามาที่เรือจนปรากฏร่างของหญิงสาวงดงามที่กำลังสีซอ3 สายอยู่บนเรือที่แกะสลักหัวเรือเป็นรูปพญานาคประดับด้วยแก้วสีต่างๆงดงามมากๆลุงจันดีเนี่ยถามเธอว่าเธอชื่ออะไรสาวงามผู้นั้นก็ยิ้มให้กับลุงแล้วก็ตอบว่าชื่อบัวผันพร้อมกับชวนให้ลุงจันดีเนี่ยลงไปที่เรือของเธอลุงจันดีเนี่ยก็เคลิ้มตามก้าวลงไปที่เรือของเธอโดยไม่สงสัยอะไรเลยนะครับแต่ทันทีที่ลุงจันดีสัมผัสถูกตัวบัวผันแกก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกจากนั้นร่างของหญิงสาวงดงามก็กลายเป็นโครงกระดูกซึ่งก็คือร่างจำแรงของเจ้าแม่ทอหูกผู้ปกครองเหล่าพูดผีในลำน้ำโขงครับลุงจันดีเนี่ยจึงรีบกราบขอขมาที่ได้ล่วงเกินและขอให้เจ้าแม่เนี่ยไว้ชีวิตเจ้าแม่สั่งสอนให้ลุงจันดีอย่ามากๆในกามและก็ยอมไว้ชีวิตลุงเมื่อเจ้าแม่พูดจบฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงจนลุงจันดีเนี่ยกระเด็นตกจากเรือลงไปในน้ำนายสมัยเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาพอดีพร้อมกับหมออัคนีเนี่ยก็ตื่นจากสมาธิและได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือของลุงจันดีเลยช่วยลุงจันดีขึ้นมาได้จากนั้นก็พากันกลับเข้าฝั่ง
ลุงจันดีเนี่ยเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับหมออัคนีฟังแต่หมออัคนีเนี่ยก็ไม่เชื่อกระทั่งเวลาผ่านไป9 วันนับตั้งแต่วันที่บัวผันจมลงไปในน้ำและก็ยังไม่มีใครพบศพของบัวผันเลยนางบุญเรือนผู้เป็นแม่และก็ชาวบ้านจึงให้คนทรงเนี่ยมาตรวจดูว่าบัวผันไปอยู่ที่ไหนหมออัคนีเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมพิธีด้วยเพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลคนทรงเนี่ยนะครับบอกว่าอีก3 วันบัวผันจะกลับมาและขณะเดียวกันนั่นเองแหละครับหมออุ่นเงินเพื่อนรักของหมออัคนีที่แต่งงานกับเจ้านางโคมคำอดีตคนรักของหมออัคนีเดินทางมากับเจ้าวรวงศ์น้องชายของเจ้านางโคมคำเพื่อที่จะมาชวนหมออัคนีเนี่ยไปดูพระธาตุขุนหลวงซึ่งเป็นพระธาตุประจำตระกูลของหมออัคนีเนื่องจากมันได้พังลงมาซึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมีสมบัติมากมายหมออัคนีเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินทางไปดูด้วยแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับเจ้าวรวงศ์กับหมออุ่นเงินเนี่ยแอบวางแผนที่จะฆ่าหมออัคนีโดยการวางยาพิษแล้วนำไปทิ้งในแม่น้ำโขงแต่ว่าหมออัคนีเนี่ยไม่ตายครับเขาได้ไปพบกับพญาจันหัวจระเข้พร้อมกับเจ้าแม่ทอหูกพูดแห่งแม่น้ำโขงและได้ทราบว่าเจ้าแม่ทอหูกเนี่ยเป็นผู้จับตัวหญิงสาวชาวบ้านชื่อบัวผันมาขังไว้เพราะต้องการที่จะแก้แค้นที่ในอดีตเนี่ยบัวผันกับหมออัคนีแอบรักกันทั้งที่หมออัคนีเนี่ยเป็นคู่มั่นหมายของตนเจ้าแม่ทอหูกเนี่ยพยายามที่จะกักขังหมออัคนีไว้ด้วยแต่หมออัคนีเนี่ยหนีรอดกลับมาได้โดยที่พวกเจ้าวรวงศ์และหมออุ่นเงินเนี่ยคิดว่าหมออัคนีตายไปแล้วและไม่นานครับทุกคนบัวผันเนี่ยก็กลับมาที่หมู่บ้านแต่ว่ามาในสภาพที่ถูกเจ้าแม่ทอหูกสะกดจิตเจ้าแม่ทอหูกเนี่ยต้องการให้ทุกคนรวมทั้งหมออัคนีเข้าใจว่าบัวผันนั้นเป็นผีเพื่อที่จะขัดขวางไม่ให้ทั้งสองเนี่ยได้รักกันอีกในชาตินี้แต่หมออัคนีเนี่ยไม่เชื่อครับว่าบัวผันนั้นจะเป็นผีแถมยังพยายามหาทางพิสูจน์ด้วยนะครับเจ้าแม่ทอหูกเนี่ยพาบริวารออกไปอาละวาดฆ่าคนจับหญิงสาวบริสุทธิ์ไปสังเวยเพื่อที่ตนเนี่ยจะได้เป็นอมตะพร้อมกับป้ายความผิดให้แก่บัวผันจนชาวบ้านเนี่ยพยายามที่จะจับบัวผันไปเผาทั้งเป็นแต่หมออัคนีเนี่ยได้ช่วยห้ามเอาไว้ได้ทันหมออัคนีเนี่ยต้องการจะพิสูจน์ว่าบัวผันเป็นคนหรือเป็นผีตามที่ชาวบ้านกล่าวหาหรือไม่จึงแอบตามบัวผันเข้าไปในหมู่บ้านลับแลทั้งสองเนี่ยได้พูดคุยกันอยู่พักใหญ่นะครับกระทั่งหมออัคนีรู้ตัวอีกทีก็พบว่าตนเองนั้นอยู่ในป่าช้าเขาจึงรีบเดินกลับไปที่โรงแรมและได้พบกับจดหมายที่เจ้านางโคมคำฝากถึงหมออัคนีอดีตคนรักของเขาว่าขอให้หมออัคนีเนี่ยไปหาหน่อยหมออัคนีเนี่ยจึงเดินทางไปหาเจ้านางโคมคำแต่ไม่เจอครับเขาได้เจอกับหนานล่าแทนและหนานล่าก็บอกให้หมออัคนีเนี่ยไปพบกับสัปเหร่อในป่าช้าเพราะสัปเหร่อเนี่ยมีข่าวด่วนที่หมออัคนีจะต้องรู้นั่นก็คือเจ้าแม่ทอหูกได้จับตัวเจ้านางโคมคำอดีตคนรักของหมอไปเป็นตัวประกันหมออัคนีเองเนี่ยก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าเจ้าแม่ทอหูกเนี่ยมีปัญหาอะไรกับเขาถึงได้ตามราวีไม่หยุดเขาจึงไปขอร้องให้บัวผันช่วยหาทางพาเขาไปหาเจ้าแม่ทอหูกหน่อยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบัวผันในตอนนี้ก็คือเจ้าแม่ทอหูกนั่นแหละครับที่สิงร่างอยู่เนาะเจ้าแม่ทอหูกในร่างบัวผันจึงได้โอกาสที่จะพาหมออัคนีไปอยู่ด้วยที่เมืองบาดาลโดยการหลอกให้ไปหาพ่อปู่ฤาษีในถ้ำริมแม่น้ำโขงเพราะพ่อปู่ฤาษีเนี่ยสามารถพาลงไปยังเมืองบาดาลได้เมื่อไปถึงเนี่ยนะครับพ่อปู่ฤาษีก็ให้หมออัคนีลงไปชำระร่างกายในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซะก่อนถึงจะลงไปยังเมืองบาดาลได้แต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับบ่อน้ำนั้นมันคือบ่อน้ำกรดอาคมที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ตกลงไปก็จะต้องตายในทันทีและไม่ว่าใครก็ตามที่ตายอยู่ในอาณาเขตของเจ้าแม่ทอหูกเขาก็จะต้องกลายเป็นพูดแม่น้ำโขงคอยรับใช้เจ้าแม่ทอหูกตลอดไปหมออัคนีเนี่ยกำลังจะลงไปในบ่อแล้วนะครับแต่พ่อปู่ฤาษีเนี่ยสังเกตเห็นแหวนปะการังของหมออัคนีพอดีจึงบอกให้หมอเนี่ยถอดแหวนปะการังออกซะแต่หมออัคนีเนี่ยไม่ยอมถอดเนื่องจากพระเนี่ยให้เขาสวมเอาไว้ที่นิ้วกลางข้างซ้ายตลอดชีวิต
เจ้าแม่ทอหูกในร่างบัวผันเนี่ยก็พยายามหวานล้อมให้หมออัคนีถอดแหวนออกจนหมออัคนีเนี่ยยอมถอดแล้วโยนแหวนนั้นลงไปในสระน้ำทันทีที่แหวนตกลงไปในสระน้ำก็เกิดไฟลุกท่วมขึ้นมาครับพ่อปู่ฤาษีเนี่ยโกรธมากที่หมออัคนีเนี่ยมาทำลายบ่อเพลิงกรดศักดิ์สิทธิ์ของตนพ่อปู่ฤาษีจึงสั่งให้เจ้าแม่ทอหูกผลักหมออัคนีลงไปในสระไฟกรดซะแต่หมออัคนีเนี่ยหลบทันครับเจ้าแม่ทอหูกในร่างบัวผันจึงพลัดตกลงไปในสระไฟกรดซะเองซึ่งความจริงแล้วนะครับร่างที่ตกลงไปในบ่อไฟกรดนั้นเป็นร่างของบัวผันไม่ใช่เจ้าแม่ทอหูกนะทุกคนแต่สุดท้ายนะครับบัวผันเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาใหม่เนื่องจากหลวงพ่อจูมปรากฏกายทิพย์ออกมาแล้วก็ช่วยเหลือทั้งหมดเอาไว้ได้ปล่อยให้เจ้าแม่ทอหูกเนี่ยรับกรรมที่สร้างไว้กับผู้อื่นต่อไปส่วนหมออัคนีและก็บัวผันก็พากันกลับมาที่เมืองมนุษย์อธิบายให้ชาวบ้านทั้งหมดได้เข้าใจว่าเรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของเจ้าแม่ทอหูกและมันได้จบลงแล้วจากนั้นแหละครับหมออัคนีกับบัวผันจึงได้ครองรักกันในที่สุดนั่นเองครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพูดแม่น้ำโขงที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย